เปิดภาพถ่ายดาวเทียมพายุลูกใหม่พายุโซนร้อนเอตาวไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับเปิดภาพถ่ายดาวเทียมพายุลูกใหม่พายุโซนร้อนเอตาวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางคาดว่าพายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ในช่วงวันที่ 10-11 พฤศจิกายน 2563 นี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 เพจ Facebook กรมอุตุนิยมวิทยาเปิดภาพถ่ายดาวเทียมพายุลูกใหม่พายุโซนร้อนเอตาวพร้อมระบุว่า 04.00 น.ของวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 พายุ Depression พายุระดับ 2 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนเอตาวพายุระดับ 3 มีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าพายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ในช่วงวันที่ 10-11 พฤศจิกายน 2563 หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุ Depression และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศกัมพูชาส่งผลให้ภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีลมแรงขอให้เกษตรกรบริเวณดังกล่าวเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยเอตาวหมายถึงเมฆฝนที่มากรมอุตุนิยมวิทยา